ค่ะ มี10 กล่อง กั ค่ะ นเลยค่ะลุ้นถ้าได้10 เกรด ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเอาการ์ดออกมาให้ ลุยด้าอ๋อนี่คือขาตั้งของเรานะคะ เราจะมาแกะกันเลยค่ะคุณน่าแกะเลย แกะเลย แกะเลย ตาตาสวยมากค่ะ น่ารักด้วยการตั้งธรรมดานะคะ มันจะเป็นตัวลิ้นจี่ใช่สวยมากแล้วเนื้อของมันก็นุ่มด้วยค่ะ มานุ่มๆหนาๆค่ะใช่เราจะมาแกะกล่องอีกอันกันเลยนะคะ เราก็จะลุ้นว่าเราจะอยากได้อะไรแล้วก็กดเราเอาการ์ดมาให้หนูนะหนูจะเป็นคนชอบให้หนูการ์ดที่ได้จะไม่เห็นการ์ดเราจับได้อะไรอ่ะ มาเราเริ่มแกะกันเลยดีไหมเฮ้ยแกะเลยค่ะไม่รู้จริงๆว้าวสีที่เราชอบเลยค่ะมิ้นว้าวมีแบบลูกบอลด้วยนะคะนี่นะคะแบบนี้ค่ะ ต่อไปวันนี้นะคะ เราได้ประมาณ จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มันชื่อคอนฟิเดนกับโซนเอาค่ะ มาแกะกล่องอีกอันกันเลย มาแกะกันเลยค่ะทุกคนเอาสัมผัสมันก่อนนะคะทุกคนโอ้สีนี้อีกแล้วค่ะทุกคนสีนี้อีกแล้วค่ะนี่น่าจะหน้าน้องคือสวยมากสีฟ้า มาแกะอีกกล่องกันเลยค่ะ นี่คืออันเมื่อกี้ของวีน่าคือกล่องที่2ของเราคือกล่องที่ สี่ค่ะค่อนข้างยากเลยค่ะเก็บไปนะคะรีบกันไปจะไม่เห็นก็ไม่เห็นสีขาวค่ะ สีขาว สวยมากเลยค่ะทุกคน หน้ามันจะดำนิดหน่อยนะคะ ใช่ค่ะ มันดูเหมือนเป็นช็อกโกแลตตรงหน้านะคะตรงนี้จะมีเขียนว่า The Monster ค่ะใช่ค่ะ ต่อไปจะมีปีหน้าค่ะ แต่ไม่มีพร็อพเหมือนแบบโครงเลยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะมาแกะอีกกล่องนึงค่ะ นี่เป็นกล่องที่ยาวที่สุดใช่แกะเลยค่ะอยากสุดได้เอาการไปไหนไม่เห็นนี่นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ
7 กันนะคะ ใช่ค่ะ เราลืม1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ 7 เริ่มกันเลยเอานั้นไปน่ารักสุดๆเฮ้ยนี่มันเหมือนแบบ มันมีพร็อพมาด้วยตานโอ้ my god ตานเฮ้ยน่ารักมากนี่คือมีกาแฟด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวซีเครตค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ แต่มันก็น่ารักนะคะช่วยกันมาแกะกลับกันเลยมาฟัง ASMR กันตอนนี้มี7 ตัวค่ะ อีกอันนึงคือ8 ตัวค่ะฟัง ASMR ไปด้วยกันเลยนะคะได้อะไรวิน่าพาไปจะไม่รู้ เป็นสีที่เจ๊ชอบเลยมาเอาไปใบให้นะเป็นสีที่เจ๊ชอบที่อยากที่หูเลยที่สนมาเริ่มการใบให้นะได้เป็นสีที่เจ๊ชอบเป็นสีที่ yes blue sky ค่ะใช่ตัว secret ไหมไม่ใช่ค่ะ เสียดายอะน้องเขาอะค่ะจะมีหมอนอยู่ข้างหลังไม่ใช่ตัวซีเกรตแล้วก็เสียดายก็มีแบบอันเนี้ยค่ะ สายรัดผมอยากมีอันนี้เป็นกล่องที่ 9 ค่ะสุดท้ายเราจะมาเก็บด้วยกันค่ะจะเอากายไปหรือไม่เห็นเป็นนี่ค่ะไม่ใช่ตัวซีเครตเขียนได้ค่ะไม่ใช่ตัวซีเครตมันเขียนไว้อยู่ The Monster เรามาแกะกล่องสุดท้ายด้วยกันเลยค่ะมันเป็นซีเครตนะคะ อยากได้มากเพราะว่าน้องน่ารักมากให้เป็นซีเครตไม่แกะกันเลยนี่นะเฮ้ยเพื่อตัวซีเครตให้ตัวซีเครตค่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำให้หน้าไปเอาก่อนเอาไปเป็นตัวอะไรเราก็ไม่ทราบนะคะแค่เราต้องลุ้นค่ะลุ้นไปด้วยกันเลยเราจะมาแกะขายของแล้วขยะเอาที่ไหนเอาไปนี่ก็ได้ที่เอาตัวนี้เป็นน้องซีเครตอยากได้มากเพราะการแบบไม่ใช่ตัวซีเครตแต่ว่าเป็นน้องตัวนี้ค่ะตัวที่คือลกจูค่ะโอ้เฮ้ยอยากได้แล้วก็มีอันนี้มาด้วยค่ะไม่ทำเป็นแต่ให้นี่ค่ะนี่นะคะคือทั้งหมดของลาบูบูยูคะเลยค่ะ วันนี้ก็ครบ10 กล่องของลาบูบูยูคะแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราได้มานะคะ10 ตัวเลยค่ะลาบูบูโยค่ะนะคะ ต่อไปจะเป็นมอลลี่สเปซค่ะ